นุนโดยโยเกิร์ตวิเชสมาพร้อมกาโนล่าที่เซเว่นจัดเลย อะไรของมึงวะ มองไม่เห็นคนเหรอวะ กูไม่เห็นคน แต่กูเห็นหมาว่ะ แล้วเป็นหมาที่ชอบยุ่งกับเมียชาวบ้านเขาด้วยแต่แปลกนะ หมาพวกเนี้ยพอเจอคนเอาจริงเข้าหน่อยแล้วก็ วิ่งหางจุกตูดเลย กูว่ามึงเข้าใจผิดนะ คนอย่างกูไม่เคยยุ่งกับเมียใคร มีแต่เมียคนอื่นมายุ่งกับกู สงสัยไอ้ของที่แม่งมีอยู่อะกระจอกว่ะ ก็เลยต้องมาหากู ไม่มึงอ่ะใช่ไหมมึงจำไว้แน่จ้า ถ้ากูเห็นหน้ามึงเมื่อไหร่แล้วก็มึงตายแน่ เป็นไงที่รักโอเคไหม ไอ้จ้าเวรแล้วเกิดอะไรขึ้นวะไอ้จ้าเฮ้ยไอ้จ้าไอ้จ้าใครทำมึงวะใครทำมึงจ้าใครทำมึงจ้าคุณทัศน์ครับ คุณทัศน์ครับ คุณทัศน์คุณทัศน์ยังไม่ตกใจนะครับ มีอะไรเปล่าคะ คุณทัศน์ต้องไปดูนายจ้าเองดีกว่า จ้าเอ้ยมึงนี่หาแต่เรื่องจริงๆว่ะฮะจุดจบสายแข็งไง คุณจ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือไอ้จ้ามันท่านเจ้าสัวอยู่ไหมครับ ไม่อยู่ค่ะ คุณกงกับอาม่าใหญ่ไปถือศีลที่วัดอะค่ะ รอดตัวไปนะมึงถ้ากงกับอาม่าใหญ่มันอยู่แล้วก็งานเนี้ยมึงโดนกระทืบซ้ำแน่ มึงพูดจบยัง พูดจบก็กลับบ้านไปได้แล้วไป อ้าวอะไรของมึง คุณ วะไอ้ จ้า จ้า คะ กูสายไปช่วย ขอบคุณสักคำก็ไม่มี ยังเสือกไล่พวกกูกลับบ้านอีก นี่พวกกูสายไปช่วยนะไม่งั้นที่หลังกูจะปล่อยให้มึงจมกองตีนเลยจ้า ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ คุณจ้าคะคุณจ้า เลยอะไรเหรอพี่ ผีเจาะปากมาพูดไงฮะ มึงอยากให้คนในบ้านนี้เขารู้เรื่องเหรอหุบปากเลยนะ พูดมากชิบหาย คุณจ้าคะคุณจ้า อะไรของมึงเนี่ย มายืนทำอะไร แล้วก็มายืนรอดูนายไงว่าไหวเปล่า พี่น้องกันก็ต้องเป็นห่วงกันอยู่วะกงสอนไว้จำไม่ได้หรอ คุณจ้าคุณจ้าคะ มีเรื่องกับคนนอกบ้านไม่พอ ยังต้องมีเรื่องกับคนในบ้านด้วยเหรอ ถ้ากงรู้กงจะชมนายว่าไงนะ ก็ต้องชมว่าทำหน้าที่สามีได้ดีมาก ไปจัดการคนที่มันมาทำร้ายเมียตัวเองไง อะไรนะคะคุณจ้า ถ้ามึงอยากรู้มึงลองโทรถามพ่อตูดูแล้วกัน
มึงจะได้รู้ว่าคนที่มันมายุ่งกับเมียกูต้องเจออะไรบ้าง ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายกูว่าไม่เอาไว้ นี่คุณจ้าไปมีเรื่องกับคุณเข้าตูเหรอคะ อย่าเรียกว่ามีเรื่องกับข้าวตูเลยครับ เรียกว่ามีเรื่องกับกิ๊กข้าวตูดีกว่าคนอย่างข้าวตูทำผมมีสภาพแบบนี้ไม่ได้หรอก คุณจ้าคะ เราเจ็บมากไหมคะเนี่ย แทดทำไมคุณไม่บอกผมว่าคุณถูกข้าวตูตบมา คุณจ้าคะแทดไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ คุณไม่บอกผมตั้งหากแทดมันถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องมันจบไปแล้วนะคะ คุณจ้า ผมไม่จบนี่ ถ้ายังสู้ได้แบบเนี้ยแปลว่าไม่เจ็บมากนะคะ ไปเลยค่ะไปอาบน้ำเดี๋ยวแทดไปเอาผ้าขนหนูให้ เดี๋ยวสิ เอ้ยคุณจ้าคะเฮ้ยเดี๋ยวคุณจ้าเจ็บเพิ่มหรอกค่ะ ผมเป็นห่วงแทดขนาดนี้แทดยังจะมาพูดเล่นอีกเหรอ แทดไม่ได้พูดเล่นค่ะคุณจ้าแทดกลัวคุณจ้าจะเจ็บมากขึ้นกว่านี้อีกอะไปเลยค่ะไปอาบน้ำเดี๋ยวแทดจะไปเอายาให้นะคะ ไม่อะผมเกลียดการกินยา นี่คุณจ้าเป็นเด็กเหรอคะ ทำไมจู่ๆมาว่าผมเป็นเด็กล่ะครับ ก็คุณจ้าไม่ยอมกินยาค่ะ ก็ผมเคยลองแล้วนี่ แต่ผมไม่ชอบ มันขมติดอยู่ที่ปลายลิ้น ผมก็เลยไม่ชอบกินยา คุณจ้าปล่อยเถอะค่ะเดี๋ยวแทดจะได้ไปเอายาให้นะคะ ผมว่า มันไม่มียาอะไรที่ผมกินแล้วหายป่วย เท่ากับกินแทนหรอก คุณจ้าปล่อยค่ะ คุณจ้าปล่อยค่ะคุณจ้าปล่อย โอ๊ย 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 คุณจ้า โอ๊ย อุ้ยเจ็บไหมคุณจ้าถ้าขอโทษ คุณจ้า โอ๊ ค่ะ ยแท็ด ลุกขึ้นก่อนค่ะ โอ๊ยเจ็บมากเลยอะครับแท็ด ถ้าขอโทษนะคะ โอ๊ยผมเจ็บมากเลยครับแท็ด คุณจ้าเจ็บมากขนาดเนี้ยเดี๋ยวแทดไปเอายาให้นะคะ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่กินยา ก็แทดบอกไงคะว่าแทดมีวิธี แท็ดเดี๋ยว หวังว่าจะเป็นวิธีที่ผมคิดเอาไว้นะครับ แพทย์เอาน้ำแดงมาไหว้กุมารที่ไหนครับเนี่ย น้ำแดงนี่แหละค่ะที่จะทำให้ยาไม่ขม แทดใช้วิธีนี้นะคะ กับเด็กๆที่คลินิกคุณพ่อตลอดเลยอะค่ะ ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ แต่คุณจ้าไม่ยอมทานยาเหมือนเด็กเลยค่ะ ผมอยากให้แทดป้อนยาให้ผมด้วยวิธีของผู้ใหญ่มากกว่า วิธีผู้ใหญ่คือวิธีไงอะคะ ก็ ใช้ปากป้อนเนี่ยครับ ไม่ต้องทานแล้วค่ะคุณจ้า ถ้าเกิดว่าปวดเนี่ยก็ทนไปนะคะ แทดเดี๋ยวสิครับแทดเดี๋ยวสิ ผมไม่ทานยาก็ได้ แต่ผมจะใช้วิธีอื่นแก้ปวดแทน อะไรอีกอะคะ ก็วิธีการ
หนามยอกเอาหนามบ่งครับ หมายถึงอะไรอะคะ ก็หมายถึงว่าอย่างเช่น เราปวดตัวจากการออกกำลังกายมาในครั้งแรกใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปออกกำลังกายซ้ำให้มันหายปวดนี่ครับ แล้วผมจะถือว่าที่ผมปวดตัวเนี่ยมันมาจากการออกกำลังกายก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นแทดก็ต้องมาช่วยผมออกกำลังกายให้ผมหายปวด โอ๊ยคุณจ้าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้คุณจ้าไม่ได้ค่ะ ทำไมอะแทด วันนี้ไม่ได้จริงๆอะคุณจ้า แทดนี่เราแต่งงานกันมาตั้งนานแล้วนะ แล้ววันนี้ไฟก็ไม่ได้ดับด้วยอะเรายังไม่ได้เป็นสามีภรรยาที่แท้ทรูเลยนะ คุณจ้าไม่ได้จริงๆค่ะ ทำไมอะแทดเป็นอะไรอีกอะ คือ หืมหรือว่าโอเคครับ ถ้างั้นเรานอนกันก็ได้ครับแทด ไม่ค่ะ ก็ได้ครับ ทั้งน้ำแดงทั้งไฟแดง อะไรวะเนี่ยเครียด บริษัทของคุณนี่งานเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ไม่ติดตาเลย แล้วคุณมาจ้างบริษัทผมทำไมนะครับ ตอนที่ผมพูดเรื่องเราให้ไอ้นนทีฟังเนี่ยคุณก็พยายามห้ามคิดว่าผมไม่รู้ ฉันอยากได้ประสบการณ์การเป็นพริตตี้ของเธอ มาขายของให้ฉันหน่อย คุณเห็นรูปที่แพนส่งไปให้แล้วใช่ไหมคะ คุณทำให้เสื้อผ้าดูน่าสนใจขึ้นมากนะครับ อยากรู้ไหมล่ะคะคุณจ้าเนี่ยแต่งงานกับคุณแท็ดเพราะว่ารักหรือเพราะผู้ใหญ่สั่งถ้าอยากคุณแท็ดต้องไปทานข้าวกับพาแล้วก็ปิดมือถือด้วย ในชีวิตที่เคยสวยงามดังทะเลยามตะวันส่องมาแต่เหมือนโชคชะตาช่างใจร้ายไม่เคยคิดว่าชีวิตหนึ่งจะต้องเจอเรื่องราวตั้งมากมายมากเกินหัวใจคนหนึ่งจะรักมันกี่รอยน้ำตาที่รินไหลกี่พายุร้ายที่พัดเข้ามาช่วงชีวิตหนึ่งที่มันอ่อนล้าไม่นานคงผ่านพ้นไปบอกกับหัวใจว่าต้องไม่แพ้บอกตัวฉันเองว่าฉันยังไหวจะเจ็บและช้ำเท่าไรจะรอวันที่ฟ้าเป็นใจต้องมีสักวัน วันหนึ่งกูจะทำให้มึงแพ้ยิ่งกว่ากู คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไง โอ้ยพายุร้ายที่พัดเข้ามาช่วงชีวิต